คุณเคยทะเลาะกับเมียไหม ผมยังไม่มีเมีย เวลาผมทะเลาะกับเมียพอเธอเริ่มขึ้นเสียงปุ๊บผมก็เงื้อมือเลย คุณไม่ควรใช้กำลัง เงื้อมือขึ้นประนมพี่ผิดไปแล้วจ้า คุณทำถูกแล้ว อย่ารบในศึกที่ไม่มีวันชนะ แต่ครั้งนี้ผมทนไม่ได้จริงๆ เธอใช้ให้ผมซักผ้า แต่ว่าแฟบมันดันหมดแถมฝนก็ตกอีกตั้งหากผมฉุนขาดเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไงดี ผมว่าคุณควรจะถีบ นี่คุณจะให้ผมถีบเมียเลยเหรอ ถีบจักรยานไปซื้อแฟบ